ครับพี่น้องผม บ่แม่นตัวตลกหมอลำนะครับนี่อันมดแดงหลายมดแดงหลายลีนี่เมืองมดแดงก็เลยต้องทาแป้งครับผมทาแป้งเพื่อสิมาจัดการฟันออกมาเคลียร์พื้นที่ออกมีแต่มดแดงพี่น้องนี่มดแดงหลายเป็นหลายครับผมเทียงหน้าพ่อใหญ่ไส้แฮมบ่เห็นดอกพังภาพอยู่ในผลครับผมกำลังสิเอางาไม้ออกแล้วกันเพื่อสิอีหยังล่ะเอาเทียงหน้ากู้เทียงหน้าขึ้น สายสายไฟพัดลมยังอยู่ในผลเอาบ่ได้ครับผมพัดลมหนา18 นิ้วซื้อมาใหม่ล่ะของชาบล่ะครับผมพังเรียบร้อยโอ้ยมาพี่น้องมาเอาซอยคันครับผมบัด
งหมดแดงพี่น้องผมโอ้ยโอ้ยใครก็ใครบ่ได้สนใจแล้วดูดิแดงจึ้งครึ่งโอ้ยบ่ไหวพี่น้องผมโอ้ยหมดแดงหลายครับผมคอยเฮ็ดไปเรื่อยมันทับกันลงมาทับลงมานี่กันแหน่นิ่งติ่งบานี้ก็ตัดบ่ระวังย่านงาไม่ง่ายใส่เจ้าของครับผมก็ขอบคุณพี่น้องเบิดสุบงสุวรรณครับผมที่มาตัดงาไม่ซอยเพื่อนให้ไส้มือนี่หมดแดงกันหลายครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดซับสไครต์เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อนให้ไส้น้ำเนยเด้อครับเด้อโอ้ยมาไว้พี่น้องขอลาเสร็จนี่ครับสวัสดีครับ